ลองจินตนาการดูนะครับลอนดอนปี 1888 หมอกหนาจัดมืดทึบ และตำนานอาชญากรที่โลกไม่เคยลืมแจ็คเดอะริปเปอร์แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าสิ่งที่เราเชื่อกันมาตลอด 130 กว่าปี อาจจะเป็นแค่เรื่องแต่งเพื่อเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ของคนยุคนั้นล่ะคะ เฮ้ย แล้วแบบนี้ฆาตกรไม่มีจริงเหรอครับ มีการก่อเหตุจริงค่ะ แต่ชื่อแจ็คเดอะริปเปอร์และจดหมายเย้ยตำรวจที่เราได้ยินกันนั้น อาจจะเป็นแค่คลิกเบสระดับตำนานต่างหากเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Zero to Know ครับ วันนี้เราจะมาชำแหละแฟ้มคดีนี้แบบกระชับ ฉับไว คัดมาแต่ความจริงเน้นๆ รับรองว่าล้างภาพจำเดิมๆได้แน่นอน โอเค ก่อนอื่นเลย ลบภาพลอนดอนที่หรูหราออกจากหัวก่อนเลยนะครับ คดีนี้เกิดที่ย่านไวท์แชปเพลซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของความแออัดและยากจนขั้นสุด จนถึงขั้นมีสิ่งที่เรียกว่าการนอนบนเชือกหรือ The Two Penny Hangoverฟังดูแปลกมากเลยค่ะ คือจ่ายแค่2เพนนีแล้วนั่งเรียงกันพาดตัวบนเชือกเส้นใหญ่เพื่อหลับ พอเช้าปุ๊บ เจ้าของบ้านก็จะปลดเชือกออก แล้วทุกคนก็ร่วงลงมาตื่นกันเอง สภาพสังคมแบบนี้นี่แหละค่ะ ที่บีบให้เหยื่อต้องทำทุกทางเพื่อหาเศษเงินมาประทังชีวิต แถมยุคนั้นลอนดอนยังปกคลุมด้วยหมอกซุบถั่วหนาทึบ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ ผสมกับกลิ่นเหม็นจากโรงฆ่าสัตว์ที่คลุ้งไปทั่ว ฆาตกรเดินตัวเปื้อนเลือดออกมา คนยังคิดว่าเป็นแค่คนงานโรงฆ่าสัตว์เลยนะ โอ้โห บรรยากาศมันน่ากลัวมากจริงๆเลยค่ะ แล้วทำไมตำรวจถึงจับไม่ได้คะ ต้องบอกว่ายุคนั้นวิทยาการนิติวิทยาศาสตร์แทบจะเป็นศูนย์เลยค่ะ ลายนิ้วมือก็ยังไม่ใช้ การตรวจกรุ๊ปเลือดก็ไม่มี แถมการจัดการที่เกิดเหตุยังพังพินาศอีก ตำรวจนักข่าว ชาวบ้านเดินย่ำรอยเท้ากันมั่วไปหมดเลยค่ะ มีครั้งหนึ่งเจอข้อความบนกำแพง ดันสั่งลบทิ้งดื้อๆครับ เพราะกลัวจะประท้วงเรื่องชาวยิวแทนที่จะเก็บไว้เทียบลายมือก่อนท่านนักนิติวิทยาศาสตร์ยุคนี้มาเห็นคงนั่งกุมขมับร้องไห้แน่ๆเลย จริงค่ะ นี่มันพลาดมากเลยนะ และมาถึงจุดพีคกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วชื่อแจ็คเดอะริปเปอร์โผล่มาได้ยังไงกันนะ รู้ไหมคะว่ามันมาจากจดหมายฉบับหนึ่งที่ส่งหาตำรวจ ขึ้นต้นว่า Dear Boss แต่นักวิชาการในปัจจุบันมีหลักฐานชี้ชัดว่าจดหมายฉบับนี้เป็นของปลอมค่ะ อ้าว ไม่ใช่ฆาตกรเขียนเองหรอครับ ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือฝีมือของนักข่าว2 คนชื่อเฟร็ดเบสกับทอมบูลิงที่แต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อปั่นยอดขายหนังสือพิมพ์ค่ะ พอจดหมายตีพิมพ์ปุ๊บ ชื่อแจ็คเดอะริปเปอร์ก็กลายเป็นไวรัล แล้วคนก็แห่ส่งจดหมายปลอมมาป่วนตำรวจอีกเป็นร้อยๆ ฉบับเลยค่ะ โห นี่มันการตลาดปั่นกระแสยุควิกตอเรียนแท้เลยนะครับ ใช่เลยค่ะ แล้วพวกผู้ต้องสงสัยดังๆล่ะครับ อย่างทฤษฎีที่ว่าเป็นเซอร์วิลเลียมเก่าแพทย์ประจำราชวงศ์ทฤษฎีนี้ทำเป็นหนังเยอะมากเลยค่ะ แต่ความจริงคือตอนนั้นเซอร์วิลเลียมเกาอายุตั้ง 71 ปีแล้ว แถมยังป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีกอีก จะไปก่อเหตุแล้วหนีรอดในที่มืดได้ยังไงคะ ทฤษฎีนี้ตกไปได้เลยค่ะ อ้าว แล้วที่เป็นข่าวใหญ่ว่าเจอ DNA บนผ้าคลุมไหล่ชี้ตัวว่าเป็นช่างตัดผมชาวโปแลนด์ชื่ออารอนคอสมินสกี้แหละครับ อันนี้ฟันธงได้ยังเนี่ย วงการนิติวิทยาศาสตร์ออกมาเบรกหัวทิ่มเลยค่ะ เพราะผ้าคลุมไหล่ผืนนั้นเก็บมาเป็น100 ปี มีคนจับมาเป็นพันมือ แล้วแถมลูกหลานเหยื่อกับลูกหลานผู้ต้องสงสัยดันมาอยู่ในห้องเดียวกันตอนนำผ้าผืนนี้มาจัดแสดงอีก DNA ปนเปื้อนยับเยินขนาดนี้ศาลที่ไหนก็ไม่รับฟังเป็นหลักฐานค่ะ มีเหตุผลนะครับ แบบนี้ก็ฟันธงไม่ได้จริงๆ สรุปแล้วคดีนี้ก็ยังคงเป็นโคเคสปิดไม่ลงมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ แต่สิ่งสำคัญที่แฟ้มคดีนี้ทิ้งไว้ไม่ใช่เรื่องของฆาตกร แต่คือบทเรียนราคาแพงที่ทำให้เกิดแนวคิดการทำโปรไฟล์อาชญากรเป็นครั้งแรกๆของโลกเลยนะครับ ใช่เลยค่ะ ตำรวจได้เรียนรู้ว่าฆาตกรไม่ได้มีหน้าตาเป็นอสูรกาย แต่มันคือคนธรรมดาที่เดินปะปนอยู่กับเรานี่แหละค่ะ และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้วิทยาการสืบสวนและนิติวิทยาศาสตร์ถูกพัฒนาอย่างจริงจัง จนก้าวหน้ามาถึงยุคปัจจุบันนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป